เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นใครก็ควรเลิกสร้างบ่วงผูกพันแล้วก็ทำภารกิจให้เสร็จคุณจะให้ผมทำอะไรคุณก็บอกมาดิเขายอมรับสักทีสิว่าตัวเองเป็นภาคเริ่มจากตรงนี้ภาคคือใครแล้วเขาทำอะไรก่อนตายด้วยสัญญาเก่าของภาคเนี่ยเราอาจจะแยกทิศชงกับอรพีไม่สำเร็จนะครับเรามีหน้าที่ชี้นำให้ทิศชงทำภารกิจของภาคให้สำเร็จเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดที่เราเอาชีวิตเข้ามาเร็วกว่ากำหนดเมื่อ20 กว่าปีก่อนเนี่ยภาคก็มาที่เกาะเนี่ยเดือนละครั้งลุงมีห้องว่างภาคกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเข้าพักได้เลยรูปนี้ภาควาดเองครับนี่ไงลายเซ็นภาคหลับตาเธอคงได้ยินฉันบอกว่ารักแค่เพียงกอดกันเธอคงได้ยินฉันบอกว่าฉันไม่ต้องการเสียเธอไปแค่เพียงจับมือคงสื่อความคิดถึงให้ถึงใจเธอได้แค่เพียงอยากฟังว่าในหัวใจเธอก็รักฉันอยู่เหมือนเดิว้าวรูปนี้ภาคก็วาดเองครับแสงก็สวยมากน้ำหนักก็ดีถ้าไม่บอกผมไม่รู้นะครับว่าไม่เคยเรียนวาดรูปใช่นี่ไงลายเซ็นภาคสมุดบันทึกของอาภาคเหรอฮะตั้งแต่อาภาคหายไปได้ยินว่าบริษัทแย่มากตอนนั้นอาออนทำไงครับโชคดีที่ความดีที่ภาคเคยทำไว้กลับมาตอบสนองหมายถึงก่อนหน้านั้นบริษัทก็แย่อยู่ก่อนแล้วแต่ภาคยอมแบกภาระไม่ปลดพนักงานออกเลยสักคนพนักงานรักภาครักบริษัทก็เลยช่วยกันทำงานจนบริษัทกลับมายืนได้อีกครั้งความดีของภาคช่วยบริษัทลมติดปีกเอาไว้แล้วทุกวันนี้อาออนยังตามหาภาคอยู่หรือเปล่าครับ
หาสิ ทุกครั้งที่มาที่เกาะนี่อาก็จะหาเวลาออกตามหาเขา ไม่มีสักวันเลยใช่ไหมครับที่ออนจะลืมมาภาพ ถ้าที่ชงได้เจอคนดีที่เรารักและรักเรามากขนาดเนี้ยที่ชงจะลืมเขาได้ไหม จะกี่ร้อยกี่พันปี ก็หยุดรักเขาไม่ได้หรอก อยู่ไหนแล้วสายแล้วนะ ช่องไม่ตอบไลน์เลยอะโทรไปก็ไม่รับ เวลาวิ่งมันปิดเสียงอะแต่คงอยู่แถวนี้แหละ ไปเร็วๆพวกเราเร็วๆเร็วๆจับเร็วเฮ้ยเขามุ่งอะไรกันอะไปดูเหรอ นี่เป็นสัญญาว่าวิลล่าลาลูน่าจะรับซื้ออาหารทะเลเป็นเวลา1 ปี เงียบ พวกเราเงียบก่อน ราคาสูงกว่าตลาด10 เท่า แม่เราอะถ้าให้10ต้องเอาคืน20 ถ้าหลงกลนายทุน ต่อไปจะไม่เหลือชุมชนดาวเด่น ผู้ใหญ่เป็นที่นับถือของชุมชน ถ้าผู้ใหญ่เกลี้ยกล่อมให้ชาวบ้านทุกคนขายที่ได้ ค่าคอมมิชชั่นกับค่าอาหารทะเล ก็สบายไปตลอดชาติ ไม่ขาย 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 เฮ้ยต้องครับ อย่าให้มันเข้ามา ไม่เป็นไร คนของผมเคลียร์เอง ต้องครับ พวกเราทนเงียบแล้วก็ฟัง ช่วงนี้พวกเราทำมาหากินลำบาก ถ้าได้เงินก้อนใหญ่มาคงสบายขึ้น แต่เงินก้อนใหญ่แค่ไหน ก็ซื้อบ้านเกิดเราไม่ได้ พ
บันทึกของภาคเล่าเรื่องการหาพื้นที่สร้างห้องทดลองบนเกาะวงเดือน ที่เป็นความลับสุดยอด ห้องทดลอง ที่มันเกี่ยวกับบริษัทยาอะไรสักอย่างหรือเปล่าครับ ไม่รู้เลยอ่ะ ภาคไม่เคยพูดถึงเลย บอกแต่ว่าทำเพื่ออนาคต ผมว่าถ้าเราลองตามรอยบันทึกนี้ไปอ่ะ อาจจะเจออะไรน่าสนใจก็ได้นะครับ ให้ผมช่วยนะ แต่มันอันตรายอ่ะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดพามรู้พามก็ต้องไม่ชอบ ก็คงต้องอยากให้พามรู้จนกว่าทุกอย่างจะคลี่คลายอะฮะความจริงผมก็อยากให้พามสะสางปมกับพ่อสักที ถ้าจะตามก็ต้องเริ่มจากหน้าแรก เกาะวงเดือนมีพื้นที่กว้างใหญ่กว่าที่คิด กว่าจะสำรวจเจอ กว่าจะสร้างคงใช้เวลาหลายเดือน แต่ออนคงเข้าใจว่าเราทำเพื่ออนาคตของทุกคน จากสภาพอากาศที่ต้องการ พื้นที่ที่เหมาะสมจะอยู่ที่ปลายเกาะ ผาคอยจันทร์เป็นหน้าผาที่อยู่ทางใต้ของเกาะ แถบนั้นมีทั้งที่สูง ผืนน้ำ และถ้ำใหญ่สลับซับซ้อน อาจจะเป็นแหล่งกำเนิดพืชพื้นเมืองที่อาจารย์ต้องการ อาคิดว่าภาคยังมีชีวิตอยู่ บันทึกที่เราเจอเป็นเบาะแสสำคัญ บอกว่าก่อนหายตัวไปภาคกำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งถ้าตามเบาะแสในสมุดบันทึกไป จะรู้ว่าเขาหายไปไหนใช่ไหมครับ ถูกต้อง พี่ชงแน่ใจนะว่าจะช่วยอา แน่ใจที่สุดครับ ผมว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่า พี่ชงเคยปีนเขาไหม สมัยเรียนที่นู่นก็บ่อยนะครับ ช่วงหลังเนี่ยมีนักบินเขามาทำเส้นทางไว้ อาก็เคยมานะ แต่ไม่เจออะไรอะ ผมว่าข้างล่างต้องมีทางไปถ้ำ รู้ได้ไงอะ ผมเดาเอานะครับ อาก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เพราะในบันทึกก็บอกไว้อย่างนั้น แต่มันจะใช่ทางที่ภาคตามหาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก็รู้กัน การปีนผาที่ยังไม่มีการสำรวจค่อนข้างอันตราย แต่สัญญากับออนแล้วว่าจะกลับไปเจอกัน ฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาด
เราคนดูนี่สิครับ นางนกน่ารักจังเลยนะ น่ารักครับ ระวังครับ นี่เห็นลูกนกแล้วก็คิดถึงพามตอนเด็กๆ ตอนเด็กๆนะพามเจอลูกนกแล้วก็จะปีนเอาขึ้นไม่ขึ้นบนรังบนต้นไม้อะเสร็จแล้วก็ลงไม่ได้อิดต้องไปช่วย นี่ดูท่าทางพามคงรักลุงอิดมากนะครับ ผมได้ยินพามพูดถึงลุงอิดบ่อยมากเลย ก็พามเขาไม่เคยเจอพ่อนี่ แล้วอิดก็ช่วยดูแลพามมาตั้งแต่เด็กๆ ก็เลยรักลุงอิดเหมือนพ่อ ผมเองก็ไม่เคยอยู่กับพ่อครับ แต่เคยคิดนะครับว่าถ้าตัวเองเป็นพ่อเนี่ย คงเสียดายน่าดูเลยที่ไม่ได้อยู่ใกล้ลูกทำให้ลูกต้องรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง แต่อาเชื่อนะ ว่าถ้าเกิดภาคกลับมาเนี่ย พ่อลูกเขาต้องปรับความเข้าใจกันได้ เดี๋ยวผมว่าเราไปสำรวจทางโน้นดีกว่าครับ ระวังครับ สุดทางแล้วครับ เอ๊ะ ตรงนั้นเหมือนมีโพรงหรือถ้ำอะไรหรือเปล่าครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ว่านะ เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ดีกว่า ตอนที่น้ำลงแล้วอะแล้วเดี๋ยวเอาเรือมาด้วย แต่ว่าเสียดายนะครับเราอุตส่าห์ลงมาทั้งทีแล้วอะ เอาหน้าไปเถอะ เดี๋ยวมืดก่อนปะ
เป็นอะไรหรือเปล่า โอเคครับ เจ็บไหม ไม่เป็นไรครับ รีบขึ้นไปดีกว่า หวานมากนะ ทริปแรกก็ตื่นเต้นละเข็ดไหมล่ะเนี่ย ไม่หรอกครับ ผมว่าก็สนุกดีครับ เจ็บมากไหม ไม่มากเท่าไหร่ครับ ประคบน่าจะหาย แต่ผมเจ็บข้อมือเมื่อกี้มากกว่า ดูสิ ตรงนี้เหรอ โอเคไหม โอเคครับ เชือกพวกเนี้ยผูกไว้อย่างดี สามารถรับน้ำหนักได้เยอะเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะหลุดเองได้ แปลว่ามีคนมาปลดเชือกที่แองเกอร์อย่างเงี้ยครับ พวกมันตามมาถึงนี่เลยเหรอ ใครเหรอครับ คนที่ไม่อยากให้อาตามหาภาค ไม่ได้มีเฉพาะภาคกับอิดหรอก พวกคนร้ายที่มาขโมยสร้อยล็อกเก็ตเหรอครับ อาก็สงสัยอยู่ ทีนี้แกจะบอกความจริงได้หรือยังว่าแกมาที่นี่ทำไม มาเที่ยวค่ะ โกหก ฉันรู้ว่าแกกำลังเปิดบริษัท มีหุ้นส่วนเป็นมันกับเพื่อน แล้วกำลังจะเปิดตัวบริษัทบนเกาะนี้ ถ้าแม่รู้ความจริงแล้ว แม่ก็ช่วยอวยพรให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้น ฉันขออวยพรให้บริษัทของแกเจ๊งตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะ ฉันจะเป็นคนทำให้มันเจ๊งด้วยมือฉันเอง แม่ นี่ไอเองนะ ไอลูกของแม่ไง ถ้าบริษัทเจ๊ง ไอก็เจ๊งด้วยนะแม่ แล้วแกโง่เองไปร่วมหุ้นกับมันทำไม ถอนหุ้นซะ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะพังพินาศ ขอโทษนะครับ แกจะเอาลูกฉันไปไม่ได้ ไอเป็นของฉัน ฉันสั่งให้ไปไหนทำอะไรก็ต้องทำ แม่ปล่อยไอนะ ไอเจ็บนะแม่ ปล่อย แม่ปล่อยนะแม่คือผู้มีพระคุณของไออะไอรักและเคารพแม่ แต่นี่มันชีวิตของไอนะแม่ แม่ปล่อยให้ไอได้ใช้ชีวิตของไอเถอะ อย่าขัดขวางไอเลย เถียงเหรอ นี่แกคิดว่าแกเป็นใคร ฉันเป็นแม่แก ฉันให้แกเกิดมา ฉันจะสั่งให้แกไปตาย แกก็ต้องไป พอแค่นี้เถอะครับ
ไอ้ครับ พอแค่นี้ก่อนครับ เราขอโทษนะ ที่ทำให้ไอทะเลาะกับแม่ ไม่เป็นไรหรอก ไอชินแล้วอ่ะ ไอห่วงเรื่องบริษัทมากกว่า เรายังไงก็ได้นะ ถ้าไอไม่สบายใจอยากจะเลิก เรากับไอชงเข้าใจ ไม่เลิกดิ ไออยากทำงานนี้จริงๆอะแล้วไอก็อยากให้แม่รู้ด้วยว่าไอรักงานนี้ มันก็สู้ดิ แล้วก็ไม่ต้องกลัวคำขู่ด้วย สู้ไว้ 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 ทำงานก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้ว ก็ถือซะว่านี่เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เราต้องระวังแล้วกัน Thank you ไอเคยเห็นแม่เล่นงานคู่แข่งมาแล้ว แต่แม่คงไม่รู้ว่าเราทำอะไรได้บ้าง นั่นแหละ คือข้อได้เปรียบของเรา งั้นเราจะใช้โอกาสนี้พิสูจน์ตัวเอง เราจะเริ่มโปรเจกต์แรกของบริษัทเราเลย ท่องเที่ยวเกาะวงเดือนนวัตวิถีครับ เราจะใช้โปรเจกต์นี้ในการเปิดบริษัทลื่นลมบนโดยการที่เราจะเชิญพวกสื่อมวลชนต่างๆ เข้าไปสัมผัสถึงวิถีชีวิต แล้วก็เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของชาวบ้านชุมชนดาวเด่นกัน เราจะสร้างพื้นฐานโดยการที่เข้าไปร่วมมือกับแกนนำแล้วก็ชาวบ้านต่างๆ เราจะเข้าไปให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการสถานที่ การท่องเที่ยว แล้วก็ยังรวมไปถึงการรักษาแล้วก็การดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยครับ เข้าใจนะว่าสินค้าก็คือการท่องเที่ยวชุมชน แต่รู้หรือยังว่าจุดขายมันอยู่ตรงไหน ความสดค่ะ โดยที่เราจะเน้นไปการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เพื่อที่จะได้รักษาความสดให้อยู่กับเราเป็นนานๆค่ะ แล้วจะให้บริษัทลมติดปีกช่วยอะไรคะ เราต้องการพาร์ทเนอร์ด้านการเดินทางจากกรุงเทพถึงเกาะวงเดือน และการจัดการพาหนะบนเกาะทุกชนิด บริษัทลมติดปีกสนใจจะร่วมงานกับเราไหมครับ ไล่ที่เพื่อพัฒนาหรือเพื่อกระเป๋าเงินใคร บล็อกเกอร์ข่าวสาวกัดไม่ปล่อยเพื่อสังคม การหาข่าวไม่ใช่แค่การนั่งเทียนค่ะ บางครั้งน้ำหวานก็ต้องปลอมตัวเข้าไปหาข่าวในพื้นที่เสี่ยง เพื่อให้ได้ข่าวที่ต้องการ น้ำหวานทำได้ทุกอย่างค่ะ มาแล้วครับ
นั่นสิ คุณนิรนาถมาศมณีที่จะเอาชาวเกาะวงเดือนออกจากพื้นที่ของบรรพบุรุษ เธอก็มองโลกแง่ร้ายเกินไป ฉันแค่อยากจะพัฒนาพื้นที่ คนพวกนั้นจะได้มีงานทำ คุณต้องการอะไรจากฉันคะ ข่าวกัปตันภาคที่หายตัวไปเมื่อหลาย10 ปีก่อน เธอจะได้เป็นนักข่าวคนแรกที่รายงานแบบเจาะลึกไปทั่วโลก แต่ว่าฉันเคยตามข่าวนี้แล้วนะคะ ไม่เห็นมีเบาะแสอะไรเลย ฉันสามารถทำให้เธอเข้าไปใกล้ชิดกับครอบครัวของกัปตันภาคได้ ถ้าเธอสืบได้ข้อมูลอะไร เราเอาข้อมูลมาแชร์กัน คนของฉันได้เบาะแสมาแล้วบางส่วน ถ้าแค่เข้าไปตีสนิทกับคนในครอบครัวทำไมคุณถึงไม่ใช้คนของคุณ หรือว่านักข่าวคนไหนก็ได้ เพราะว่าเธอมีความสามารถไง เธอสวย มีเสน่ห์ แล้วก็ทำทุกอย่างได้ เพื่อข่าว คุณไม่ได้ต้องการแค่ข่าว ลูกชายของกัปตันภาคกับอรพี เขาเป็นเพื่อนสนิทลูกสาวฉัน ฉันอยากให้เธอแยกสองคนนี้ออกจากกัน เพื่อ เพื่อตัวฉัน เพื่อครอบครัว แล้วบางทีก็อาจจะเพื่อตัวเธอเอง เธอทำได้ไหมล่ะ เอา2 กล่องนี้ไปเก็บได้เลยค่ะ เอาละครับ เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนเดินตามผมมาทางนี้เลยนะครับ รวมตัวกันมานะฮะ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับลงเรือแล้วเราจะล่องเรือไปรอบเกาะวงเดือนนะครับใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง เสร็จแล้วหลังจากนั้นผมจะพาทุกคนนะครับไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชุมชนดาวเด่นกันฮะ ถ้าใครใส่เสื้อชูชีพเสร็จแล้วขอเชิญลงเรือได้เลยค่ะ เดี๋ยวทุกคนรับเสื้อชูชีพกันตรงนี้เลยนะครับมาเลยฮะ เชิญนะครับ รับไปแล้วช่วยลองก่อนนะครับ ใครที่ไม่พอดีรีบเปลี่ยนเลยนะฮะอันตรายนะครับถ้าไม่พอดีรีบบอกนะครับ ใจไม่ดีเลยว่ะใกล้รีสอร์ท พี่คนนั้นอย่าเพิ่งขึ้นครับลองก่อนครับพี่ คิดมากอ่ะไม่มีอะไรหรอก ลองก่อนเลยนะครับอ้อมไปเอาทางนู้นได้อีกนะครับขอบคุณนะครับใส่ไม่ได้กองทัพพวกมันมาถึงแล้วใช่ไหม กำลังขึ้นเรือเดินทางไปเกาะครับ จัดเวลคัมโชว์ได้ ไปนะคะ ขอโทษนะครับ มีอะไรช่วยไหมครับ ออฟ พอดีว่าตะขอมันหลุดอะค่ะ แต่เดี๋ยวเอาเชือกผูกไว้ก็ได้นะ เปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้ ความปลอดภัยต้องมาก่อน โอเค ได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ครับ ไอเปลี่ยนให้หน่อยตะขอเจ๊ง นี่ครับ ขอบคุณนะคะ คุณ พามครับ น้ำหวานนะคะ จากสำนักข่าวเดอะสกายค่ะ ยินดีที่รู้จักนะครับ เช่นกันนะคะ มาเดี๋ยวผมช่วยครับ ขอบคุณค่ะ นี่ครับ ขับใจนะ น่าจะพอดีนะครับ
ได้ อุ้ยขอโทษค่ะ เป็นไรไหมครับ ขอโทษนะคะ พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวออกเลยได้เลยค่ะ อย่าดันกันค่ะขอโทษนะคะขอโทษค่ะ ใจเย็นครับใจเย็นนะครับแตะมือครับความปลอดภัยย้ำทำตามที่สตาฟบอกพามที่ชงแบ่งคนออกเป็น2 กลุ่ม กระจายน้ำหนักให้ทั่วลำไอจัดแถวเอาคนขึ้นจากเรือทีละกลุ่มเร็ว เรียงแถวนะครับเรียงแถว พี่ด้วยนะครับปาม ค่อยๆค่ะ ปามเอาฝั่งมือขึ้นก่อนเลย เชิญครับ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  ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ได้ออกทุกคนนะครับ ค่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ ระเบิดควันมันต้องการปวดให้โกลาหล ชงสื่อมวลชนจะกลับแล้ว เอาไงดีวะ อย่าเพิ่งกลับกันเลยนะคะ ยังมีโปรแกรมอีกเพียบเลยอะเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ ยังมีเรื่องเด็ดมากกว่านี้อีกเหรอ ดอกแรกก็เกือบตายกันแล้ว พวกเราจะกลับ เดี๋ยวนี้ หาเครื่องให้ด้วย ทุกคนใจเย็นๆนะครับ เรื่องเครื่องบินไม่มีปัญหานะครับ แต่ขอชี้แจงนิดนึง เรื่องควันที่เราเจอไม่มีอันตรายนะครับ แล้วมาจากไหน คนที่โยนเป็นใคร น่าจะเป็นผู้กลั่นแกล้ง แต่ต่อไปนี้ไม่มีอีกแล้วครับ แล้วถ้ามีอีกล่ะ จัดงานไม่โปรเลย ถ้ามีคนตายจะรับผิดชอบไหวไหมคะ นั่นแหละดิ รับผิดชอบได้ป่ะ มันเป็นเรื่องสุดวิสัยจริงๆค่ะ แต่เราได้วางมาตรการรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมแล้วนะคะ โดยเราจะเพิ่มเจ้าหน้าที่จากสนามบิน ให้มาดูแลคณะของเรา เราจะประสานกับผู้นำชุมชน จัดให้มีการลาดตระเวนร่วมตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าใครจะอยู่ต่อก็ไม่น่ามีปัญหาค่ะ ใครจะอยู่ก็อยู่ ผมไม่อยู่ ถามเลยนะคะ เคยอ่านข่าวว่านายทุนกับชาวบ้านที่นี่ขัดแย้งกันค่อนข้างที่จะแรง พานักท่องเที่ยวมาเสี่ยงไปปะคะ แต่ผมกลับมองนะครับว่าพวกเราจะมาช่วยเบรกความรุนแรงนี้
เพราะเราจะทำให้ชาวบ้านมีทางเลือก มีงาน มีรายได้ และพวกเขาจะไม่ต้องก้มหัวให้กับนายทุนอีก นี่เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันนะครับ สังคมถึงจะอยู่ต่อได้ ชาวบ้านอยู่ได้ พวกเราก็อยู่ได้ นี่เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันนะครับ สังคมถึงจะอยู่ได้ ชาวบ้านอยู่ได้ พวกเราก็อยู่ได้ ช่วยกันเถอะครับ ยังไงเกาะวงเดือนก็เป็นสมบัติของคนไทยอย่างเราทุกคน อย่าปล่อยให้มันตกเป็นของนายทุนสิครับ มีใครจะอยู่ต่อไหมครับ ถ้าท่านไหนจะกลับก็ขอเชิญที่รถค่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่งที่สนามบิน อ้าว ไม่ไปกับเขาเหรอ ไม่อยากกลับบ้านมือเปล่าอ่ะ คืนนี้น้ำหวานมานอนกับไอก็ได้นะ เฮ้ย นี่มึงไปนอนกับแม่ปะเนี่ย ภาพเคยเห็นแต่ข้าวของนักบินของพ่อ ไม่เคยเห็นมุมนักผจญภัยแบบนี้เลย พ่อพามทำได้หลายอย่าง วาดรูป เล่นดนตรี ปีนเขาดำน้ำกีฬาทุกประเภทเลย เป็นทั้งนักกีฬา ศิลปิน นักธุรกิจ พาไม่รู้จักพ่อเลยอะ ถ้าพามได้เจอพ่อ พามจะรักพ่อเหมือนที่แม่รัก พ่อคือผู้ชายที่ดีที่สุด ที่แม่เคยรู้จักเลย นี่อะไรล่ะครับแม่ อุปกรณ์ปีนเขา ปีนเขา นี่พ่อปีนเขาเหมือนในชงเลยนะครับ ถ้าพ่อยังอยู่เนี่ย คงรักไอ้ชงมากกว่าลูกตัวเอง ว้าว พ่อจะรักคนอื่นมากกว่าลูกตัวเองได้ไงวะ
เอาลุงอิดยังไม่กลับไปที่วิลล่าเหรอครับ ลุงก็จะมาถามเนี่ยว่าคืนนี้มีใครจะไปนอนด้วยหรือเปล่า บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ภาคเคยอยู่ป่ะครับ ลุงเจ้าของบ้านเนี่ยเขาช่วยเก็บรักษาไว้ให้อย่างดีเลย รอวันที่ภาคกลับมา แต่ภาคก็ไม่กลับมา ออน ผมขอยืมหนังสือเล่มนี้ก่อนนะ มีอะไรเหรออิด หนังสือเล่มนี้นะครับ นักสะสมก็จะรู้ดีว่ามันหายากขนาดไหน ผมกับภาคตามหามาหลายปี จนวันหนึ่งเราก็ไปเจอที่ร้านหนังสือเก่า ผมเป็นคนเห็นมันก่อน แต่ภาคมาหยิบแล้วก็ไปจ่ายเงิน อิดก็เลยไม่ได้หนังสือเลย ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะ ภาคเป็นเพื่อนรักผมมากกว่าหนังสือผมก็ยังให้ได้ อิดเอาหนังสือเล่มนี้ไปก็ได้นะภาคไม่ห่วงหรอก ไม่ห่วงครับ ความรู้มีค่ากว่าทองคำแต่มิตรภาพประเมินค่าไม่ได้ หนังสือเล่มนี้ขอมอบให้อิดเพื่อนรัก ภาคมันตั้งใจยกหนังสือเล่มนี้ให้ผมอยู่แล้ว ที่อยู่ ที่อยู่อะไรเนี่ย อ
ที่วิลล่าบอกว่า ถ้าเราเดินผ่านสวนมะพร้าวนี่ก็จะเจอหมู่บ้านที่มีที่อยู่เนี่ย พ่อไปทำอะไรที่นั่นน่ะ หวังว่าเราจะเจออะไร หรือใครที่พาเราไปหาภาคได้ ปอบลงก่อนเสียงปืนมาจากไหนวะ แม่เฮ้ยหลบกันโอ้โอ้ มันพยายามไม่ให้เราไปข้างหน้า พวกมันต้องรู้แน่ๆว่าเรากำลังจะไปไหน ที่อยู่ในนู้นสำคัญมาก อาจจะมีเบาะแสอะไรสำคัญเกี่ยวกับภาคก็ได้ ถึงพวกมันจะไม่ให้เราไป เราก็ต้องไปให้ได้ ขออนุญาตครับ เราไม่พบคนร้าย แต่เจอแต่ปลอกกระสุนเนี้ยครับ เก็บไว้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย ครับ ที่เราฝ่าดงกระสุนมา เพื่อร้านกาแฟเนี่ยนะ ๆ นี่พ่อจดที่อยู่ร้านกาแฟทำไมอะครับ หรือว่ากระดาษนี่คือโปสการ์ดภาคน่าจะเขียนที่อยู่ไว้เตรียมส่ง ที่อยู่เดียวกัน นักท่องเที่ยวที่เคยมาที่นี่ พอเขากลับบ้านไป ก็ส่งโปสการ์ดกลับมา เอ็ดลายมือภาค 8 สิงหา 2541 นี่มันหลังจากเครื่องบินตกเนี่ย ถ้าภาคส่งโปสการ์ดกลับมาได้นะก็แปลว่าภาคยังไม่ตาย ร้านถูกเปลี่ยนเจ้าของมาหลายรุ่นแล้วจ้ะ ที่คนเก่าๆเก็บไว้ก็มีเท่านี้แหละจ้ะ พ
าคเลยครับ ใช่ไหม ส่งมาจากญี่ปุ่น ภาคคงปลอดภัยถึงที่ส่งโปสการ์ดมาได้ครับ แต่มันก็น่าแปลกนะภาคก็น่าจะรู้ว่าออนเป็นห่วงที่เขาหายไปอะถ้าปลอดภัยดีก็น่าจะส่งข่าวมาให้ออนรู้ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นรู้ว่าไม่ใช่ภาค เป็นไปได้ทั้งใช่และไม่ใช่นะคะพวกโปสการ์ดใบเดียวอะคงบอกอะไรไม่ได้ ต้องมีหลักฐานมากกว่านี้ โคตรเฟลเลยวะกลับกันเถอะ ทำไมวะ พ่อยังอยู่ไม่ดีใจอ่ะ ดีใจทำไมวะเขาไม่ได้เขียนหาเราซะหน่อย อาจจะไม่ใช่พ่อก็ได้ เดี๋ยวนี้ปลอมลายมือไม่ง่ายจะตายเว้ย แม่กับลุงอิดยังบอกว่าใช่เลย พ่อมึงเขาเป็นคนรักครอบครัวเว้ย ถ้าเขายังอยู่อ่ะเขาติดต่อกลับมาที่บ้านนานแล้ว ก็เขาไม่ได้รักจริงไงแม่รักพ่อมากก็เลยเห็นแต่ความดี จนบางทีลืมไปว่าเขาแค่ผู้ชายเร็วๆที่ทิ้งครอบครัว เฮ้ยอะไรวะฮะจับไหมไอพ่อขี้ขโมยแม่บอกพ่อเป็นคนดีพ่อมีขี้ขโมยพ่อมีคนเลวจับทำไมฮะปล่อยดิฮะกว่ากูจะเลิกโง่อะกูก็โดนอัดยับ ย้ายโรงเรียนเป็นว่าเล่น แล้วแม่งอยากให้กูเหมือนพ่ออีก กูโคตรเบื่อเลยมึงรู้ปะคำว่าเหมือนพ่อเหมือนพ่อเหมือนพ่อ พอกูทำดี ก็บอกว่ากูเหมือนพ่อ พอกูทำไม่ดี ก็บอกว่าทำไมกูไม่ดีเหมือนพ่อ กูไม่อยากเหมือนพ่อ กูคือกู ถ้าพ่อมึงยังอยู่อะกูว่าเขาคงอยากขอโทษ เขาคงไม่ได้ตั้งใจให้ลูกเขาลำบากของเขาหรอก จะอยู่ที่ไหนก็ช่าง ถึงตายแล้วกูก็ไม่สน โปสการ์ดถูกส่งมาจากเมืองในญี่ปุ่น เราต้องเริ่มตามจากรอยที่นี่ ออนจะจ้างนักสืบค่ะ ผมรู้จักนักสืบที่ญี่ปุ่นนะเดี๋ยวผมให้เขาช่วยสืบหาดูแล้วกัน ออนอยากรู้ว่าใครเป็นคนส่ง ถ้าไม่ใช่ภาคจริงๆ เขาจะปลอมลายมือภาคทำไม ต้องเป็นคนที่มีผลประโยชน์จากการหายไปของอาภาคแน่ครับ แล้วมันจะพาเราไปเจอภาค หรืออย่างน้อยมันก็จะทำให้เรารู้เรื่องราวว่าเป็นยังไง ทำไมอาภาคถึงหายตัวไป คนเขาไม่อยากกลับมา จะไปตามหาเขาทำไมครับ ภ
าม แม่ครับ เราพูดเรื่องนี้กันมาเป็นร้อยครั้งแล้วนะ แม่เลิกคิดว่าพ่อเป็นคนดีสักทีเถอะ คนดีอ่ะเขาไม่ปล่อยให้คนที่รักร้องไห้นานๆหรอกครับ พามไม่รักพ่อไม่จำเป็นต้องทำให้แม่เขาเสียใจไม่ใช่เหรอลูก พาม ออนใจเย็นก่อน เดี๋ยวเอาไว้ค่อยคุยกันดีกว่า ปล่อยเขาไปก่อนนะ ก็ในเมื่อรู้ว่าสร้างบ่วงสร้างความผูกพันมันคือสร้างทุกข์แล้วคุณจะมาสร้างอีกทำไมในชาตินี้ มีอะไรจะถามก็ว่ามา ผมกลับมาเกิดใหม่ทำไม ลูกก็ไม่ได้ต้องการเจอหน้า ภรรยาของผม ก็มีคนที่เหมาะสมกว่าคอยดูแลอยู่ ทุกคนมีชีวิตที่ดีโดยไม่ต้องมีผมก็ได้ ชีวิตที่ดี จริงอ่ะ คุณไม่ต้องมาสนใจเรื่องนั้นดีกว่าลืมมันไปเถอะ สนใจภารกิจของคุณที่ยังทำไม่สำเร็จดีกว่า บันทึกของภาคเล่าเรื่องการหาพื้นที่สร้างห้องทดลองบนเกาะบนเรือที่เป็นความลับสุดยอด ห้องทดลอง สมุดบันทึกของภาคคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ยากับสูตรยาทั้งหมดอยู่ในนี้ ถ้าผ่านการทดสอบกับสิ่งมีชีวิต มนุษย์ก็จะไม่เป็นโรคร้ายๆอีก บริษัทยาต่างชาติที่ต้องการกำไรจะไม่มีโอกาสได้ยาตัวนี้ ช่วยทำให้ยานี้เป็นประโยชน์กับคนรู้โลกด้วยเถอะ หาศพภาคให้เจอ แล้วภารกิจของคุณก็จะสำเร็จ ได้งั้นบอกผมที ว่ามันอยู่ที่ไหน บอกผมทีเถอะไอ้เรื่องทั้งหมดนี้มันจะได้จบสักที นี่เวลาผมจะไม่เหลืออยู่แล้วนะ ของสวรรค์ ผมบอกไม่ได้ มันเป็นหน้าที่ของคุณ สร้างกรรมดีเอาไว้เยอะๆ แล้วกรรมจะนำพาคุณไปหาคำตอบเอง เทวะเฮ้ย ผ
คนที่รักร้องไห้นานๆหรอก พามเขามีแผลในใจนะบางทีก็อาจจะลืมนึกถึงใจคนอื่นไปบ้าง ไว้ถ้าผมมีเวลาผมจะลองคุยกับเขาดู ไม่ต้องหรอก พูดกันตรงๆแบบนี้ก็ดีนะผิดจะได้แก้ให้ถูก แต่บางทีมันก็ ตรงเกินใช่ไหมครับ ถ้าเลี้ยงลูกให้พูดกันตรงๆแบบนี้ เราก็ต้องเป็นแม่ที่จิตใจเข้มแข็ง รับได้กับทุกความจริง ปกติอาภาคทำไงให้ตาอ่อนอารมณ์ดีล่ะครับ พาไปทานอาหารอร่อยๆที่อาชอบ ร้องเพลงที่อาชอบ เขาทำทุกอย่างที่อาชอบได้หมดเลย ครับ ผมก็มาถึงจุดที่อรพีเคยเข้ามาแล้วกำลังเข้าไปข้างในว่ามันตามหาอะไร
ไม่คิดว่าน้ำจะขึ้นเร็วขนาดนี้ ที่ชงนี่ดูเป็นผู้ใหญ่ดีเนาะ อายุเท่ากัน แล้วดูพามดิ น่ารักอ่ะ ถามหน่อยสิ ทำไมพามเขาไม่ทำงานกับแม่เขาล่ะก็อยากทำธุรกิจส่วนตัวเหรอ เขาไม่มีปัญหาอะไรกันใช่ปะไม่มี แล้วพามเขาตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ไงหรอ ทำไมถึงไม่ไปสัมภาษณ์พามเองเลยอ่ะ เอาแบบเจาะลึกล้วงลับถึงตับอ่อนไปเลยอ่ะ เฮ้ย ก็ดีเหมือนกันนะ รีวิวเกาะวงเดือนแถมสกู๊ปเกาะหัวใจทายาทการวิน เฮ้ยเจ๋งว่ะ ขอบคุณนะ พามเราด้วย เฮ้ย ตรงนี้เป็นถ้ำจริงด้วยว่ะ มึงพูดอย่างกับมึงเคยมางั้นน่ะ ก็เกาะวงเดือนแม่งมีถ้ำอยู่อีกตั้งเยอะ พามว่ายน้ำรถพาเราไปเที่ยวหน่อยนะ ได้ดิ ช่วยด้วยมีใครอยู่ไหมช่วยด้วยช่วยด้วย ข้างในมีคนวะ มีคนติดอยู่ใน แต่เข้าไปตอนน้ำลง แล้วพอน้ำขึ้นก็ออกไม่ได้ ชง เรากลับไปตามคนมาช่วยดีไหม เอางี้ถ้างั้นไอกับพามพาน้ำหวานกลับขึ้นฝั่งนั้นแล้วตามคนมาช่วย เดี๋ยวเราอยู่ที่นี่เผื่อช่วยอะไรได้ ชงอยู่กับพามเถอะ เดี๋ยวเราไปกับหวานก็ได้ เอาไงก็เอาอ่ะ เร็วๆนะ ไปรีบไปงั้นพวกเราพายไปหน้าถ้ำก่อนเผื่อคุยกับคนข้างในได้ ช่วยด้วยช่วยด้วย มีกี่คนครับ มีคนเดียวอยู่ไหนได้ยินไหมได้ยินไหม รอแป๊บหนึ่งนะกำลังเข้าไปช่วย
รอคนมาช่วยหรือเข้าไปดูเขาก่อนเนี่ย น้ำกำลังขึ้นอ่ะ ถ้ารอคนมาช่วยคงมิดถ้ำแน่ เข้าไปก่อนดีกว่า เฮ้ย มึงจะทำอะไรอ่ะ กูจะว่ายเข้าไปดูก่อนไง มึงรอคนมาช่วยตรงนี้นะ มึงว่ายน้ำก็ไม่แข็ง ถ้ามึงดำน้ำอีกอ่ะกูว่าจะแย่นะเว้ยเดี๋ยวกูไปเองดีกว่า เฮ้ย แต่กูไม่อยากให้มึงไปคนเดียวอ่ะ มึงไม่ต้องห่วง กูเอาเท่าที่กูไหว ไม่ดันทุลังโอเคปะ กูอยากเลยเว้ย ไม่เป็นไรนะ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับปอดข้ามน้ำท่วมหรือยังอะฮะ ยังครับ แต่ใกล้ถึงเพดานแล้ว ไอ้พับพับพับ พอไปได้ แต่ว่าเป็นบางจุดที่ต้องดำ ถ้าไม่ไหวเราหน่วยกู้ภัยดีกว่า ไปรอแล้ว เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าไม่ไหวกลับมาทางเดิมนะครับ พ
พามเฮ้ย ไอ้พามพามทางนี้ครับ แล้วเพื่อนผมนะครับ เห็นเพื่อนผมไหม กำลังออกมาว่ายตามเข้ามาไม่รู้เป็นไรหรือเปล่าครับมึงต้องไม่เป็นไรนะเว้ยกูกำลังพามึงไปโรงพยาบาล พ
จะมีการกระทบกระเทือนภายในกะโหลกศีรษะ ร้องไห้ทำไม ไอ้พามเป็นไร พามเป็นอะไร อีกพามเป็นอะไร สมัยนี้เขาฮิตกินเด็กกัน เห็นหรือยังล่ะ ภาคฝากให้ฉันดูแลอรพีให้ดีที่สุด เข้าใจนะ แค่เพียงจับมือคงสื่อความคิดถึงให้ถึงใจเธอได้ แค่เพียงอยากฟังว่าในหัวใจ เธอก็รักฉันอยู่เหมือนเดิมแค่เพียงหลับตาเธอคงได้ยินฉันบอกว่ารักแค่เพียงกอดกันเธอคงได้ยินฉันบอกว่าฉันไม่ต้องการเสียเธอไปแค่เพียงจับมือคงสื่อความคิดถึงให้ถึงใจเธอได้แค่เพียงอยากฟังว่าใน